การเดินฉากต่อไปครับคุณหมอนะครับจะนำมือล้วงเข้าไปในปากจระเข้โอเค Mr. Button put my hand inside crocodile mouth Okay, 1, 2, 3. Okay, 再来一次。哦 ，sorry， 我只想在牙齿磕碰的时候，就那么大的力量，最好一直。因为我们看不到。